ครับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปชุมพรครับโดยรถตู้เช่าเหมาลำของเฟรมทัวร์ครับก็สะดวกดีนะครับรับจากกรุงเทพแถววงแหวนแถวพระรามสองแล้วก็ไปเลยชุมพรแล้วขากลับเราก็ขึ้นจากชุมพรกลับกรุงเทพตรงนี้มันดีอย่างครับรถตู้ของที่นี่วันที่คุณไม่ได้ใช้รถคือขาไปส่งชุมพรผมไปลงเรือขากลับวันอีก 4-5 วันน่ะค่อยกลับเราก็ไม่ต้องไปเสียตังค์วันที่เขาจอดรอนะครับก็คือเช่าเหมาลำก็หมายว่าเช่าไปแล้วก็เช่ากลับสะดวกดีครับถูกดีครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในรถกันนะครับนี่อันนี้ก็ตรงนี้ก็เป็นผู้โดยสารนั่งได้1 คนนะครับแล้วก็ด้านในนะครับก็นั่งเบาะใหญ่กว้างนั่งสบายครับสัมภาระก็เก็บด้านหลังไว้เลยนี่ครับเราก็เป็นรถตู้เช่า10 คนครับวันนี้พร้อมสัมภาระมันก็จะแน่นๆหน่อยนะครับเพราะว่านี่เป็นเกียร์แบ็คสำหรับ10 คนเลยนะครับพอรถออกจากกรุงเทพตอนนี้เราถึงท่ายางแล้วประมาณ2 ชั่วโมงนะครับทุกๆ2 ชั่วโมงรถก็จะจอดแวะพักรถก็ผ่อนคลายอริยาบถนะฮะดื่มกาแฟเข้าห้องน้ำนี่รถอยู่นี่นะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆกันครับมีทั้งหมด10 ชีวิตครับ10 ชีวิตครับโอ้โหเลยมา1 2 3 4 5 6 7 8 10 11 12 10พอนะครับนั่งสบายหลับสบาย หลับสบายไปไหนครับครูวันนี้วันนี้ไปชุมพรอัมพนามี10 ชีวิตก็นั่งนี่1 2นะฮะแล้วก็นี้คาดผมชัดเลย1 ที่1 ที่ครับข้างหน้านะฮะบอก1 3 4 5 6ถึงหมุนหน้าตรงนู้นโอ้โหกล่องหางงครับงวันนี้ก็จอดอีกรอบนึงนะครับก็ผู้โดยสารไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเราส่วนตัวเราอยากแวะตรงไหนจอดตรงไหนเราก็บอกเขาได้แต่ปกติทุกๆ2 ชั่วโมงครับเขาก็จะจอดพักรถแล้วก็ให้เราเปลี่ยนอิริยาบถเข้าห้องน้ำแต่ถ้าเราอยากเข้าก่อนนะครับเราก็บอกเขาได้อันนี้คือข้อดีครับผมชอบมากเลยอยากจะจอดตรงไหนก็จอดได้ไม่ต้องกังวลนะครับหลายคนอาจจะต้องจอดให้ไหมอะไรไหมถ้านั่งรถทัวร์ไม่ได้แต่ถ้าเช่าเหมาลำนี่ได้ครับหลังจากที่เราเสร็จภารกิจจากห้องน้ำแล้วเราก็แวะซื้อขนมหน่อยนี่หมักนี่เนี่ยห้องน้ำที่นี่ก็สะอาดดีนะครับจากกรุงเทพไปชุมพรนี่ใช้เวลาเท่าไหร่พี่ก็ประมาณ5-6 ชั่วโมงนะครับก็แล้วแต่ภูมิอากาศบางทีฝนตกอาจจะตกก่อนก็อาจจะช้าลงนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เกิน6 ชั่วโมงครับผมระหว่างการเดินทางของเราเนี่ยเราก็คือพัก
ทุกๆ2 ชั่วโมงนะครับ หรือว่าอยากจะจอดตรงไหนเราก็สามารถจอดให้ได้นะครับบริษัทของเรานี่จะเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ ก็คือรถทุกคันจะมีระบบ GPS คือขับไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และผู้ขับขี่เองก็จะมีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีขึ้นไปครับ ก็เราก็ขับรถในตรงนี้ก็คือใช้เส้นทางนี้บ่อย แล้วเราจะรู้จากว่าตรงไหนควรใช้ความเร็วหรือไม่ความเร็ว ก็โดยรวมก็พวกเราจะชำนาญเส้นทางตรงนี้ครับ ในส่วนของขากลับนะครับทางเฟรมทัวร์ก็ประมาณนี้ครับ5 โมงเย็นเดี๋ยวก็จะมารอรับนะครับแล้วเดี๋ยวเราน่าจะออกเดินทางประมาณ5 โมงครึ่งใช้เวลาเดินทางประมาณ6 ชั่วโมงเราก็น่าจะกลับถึงกรุงเทพได้นะครับสบายๆครับใช้บริการเฟรมทัวร์นี่ก็สะดวกครับทั้งไปแล้วกลับแล้วก็หันไปหันมานี่ไม่แพงนะครับเพราะว่าวันที่รถเขาจอดรอเนี่ยครับเขาก็ไม่ได้คิดเงินนะครับ ใครมีคำถามนะครับเกี่ยวกับการเดินทางมาชุมพรครับไม่ว่าจะมาทางสนามบินมารถไฟรถทัวร์หรือรถตู้เฟรมทัวร์นะครับก็คอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมครับกดติดตามไว้ผมยังมีเรื่องราวการเดินทางนะครับไปยังสถานที่ต่างๆหรือในตัวชุมพรเองอีกหลายเรื่องราวที่น่าสนใจครับกด Subscribe กดระฆังไว้ครับเรื่องราวดีๆการเดินทางแบบเจ๋งๆประหยัดผมมีเยอะครับสวัสดีครับ